ล้างผักอยู่ริมทาน วันนี้เราจะมาทำปลานึ่งกินครับนี่คนนี้กำลังตกปลาอยู่ครับเอาให้กินแบบเห็นๆเลยครับตัวเล็กจริงๆอ่ะต้องวางให้ตัวเล็กมาอันนี้นะครับหม้อไม่ได้เอามาครับแต่เราจะหุงข้าวเปิดยังวะแล้วก็หุงข้าวบนกระทะดูที่เดี๋ยวได้กินนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันชมอันนี้ข้าวครับเรามาดูกันข้างนอกสุกส่วนอันนี้ครับนี่ครับหินย่างหินก่อนนี่ครับเนื้อย่างตะแกรงไม่ได้เอามาอาจจะมีระเบิดใส่หน้าก็ได้ผัดผักครับผมเนื้อย่างถาดหินว่าไม่ต้องซื้อมาอะไรนะปื๊ด